สวัสดีค่ะตอนนี้น้ำอิงอยู่ที่สนาม333บ้านเม็ดบัวนะคะตอนนี้ก็กำลังจะมายิงปืนสั้นนะคะตรงนี้เป็นสนามยิงปืนสั้นนะคะจะบอกว่าปูหญ้าคือสวยมากลมโกรกตลอดเวลาค่ะสนามตรงนี้ไม่ต้องใช้พัดลมไม่ต้องใช้แอร์คอนดิชันเลยมาตามน้ำอิงเข้าช่องยิงกันเลยค่ะค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็อยู่ที่สนามเรียบร้อยแล้วก็จะมีสามารถยิงได้หลายอย่างเลยนะคะทั้งเป้ากระดาษหรือว่าเป็นเพจเหล็กนะคะที่นี่มีเพจเหล็กให้ยิงน้ำอิงว่ามันไม่น่าเบื่อดีเนาะเพจเหล็กแบบหมุนได้นะคะนี่แล้วก็ตัวนี้ปิ้งปองปิ้งปองฟินมากเลยอยากตื่นเช้ามาแล้วมีที่ยิงปืนแบบนี้แล้วก็จิบกาแฟฟังเสียงนกกาท่ามกลางขุนเขาธรรมชาติฟินค่ะต้องมานะสนามบ้านเม็ดบัวมาเดี๋ยวยิงเลยขนาดลูกน้องยังไม่ค่อยเจอตัวเอาสักกี่นาที15เดี๋ยวสีแดงทำไมมันไม่ไปอ่ะอันนี้พี่ผิดด้านเมื่อกี้สีแดงสตาฟลืมกลับเป้าให้นะคะใส่ผิดด้านโหเหมือนอะไรไม่รู้กระเด็นเข้ามาดูดิเศษตะกัวดูอ่ะจ้าเศษแค่เมื่อกี้กระเด็นเข้าเลือดยิ้มอุ๊ยโทษทีหันลำกล้องมาแต่เปิดโบ๊แล้วนะเนี่ยก็อยากจะบอกว่าเวลายิงปืนก็ต้องแต่งตัวให้เซฟนะคะและรัดกุมทางสนามนะคะก็จะมีหน่วยรักษาพยาบาลความปลอดภัยให้นะคะก็จะมีแอลกอฮอล์เดี๋ยวน้ำยิงขอเช็ดก่อนเนี่ยกระเด็นโดนเลยเพราะฉะนั้นนะคะเวลายิงปืนทุกครั้งก็ต้องแต่งตัวให้รัดกุมนะคะแต่วันนี้น้ำอิงไม่ได้ตั้งใจมายิงนะคะคือตอนแรกไปเที่ยวไปเดินห้างมานะคะ